เป็นไงเครื่องแน่นมากเย็นตาโฟทะเลเดี๋ยวโรยแรงเครื่องแน่น8 อย่างเดี๋ยวเสริมต่างหากเพิ่งเสร็จงานเมื่อทานข้าวเย็นตาโฟเครื่องเยอะแต่อร่อยหมึกกุ้งลูกชิ้นปลาไม่ใช่ลูกชิ้นปลาอย่างเดียวลูกชิ้นปลาทอดเต้าหู้ไก่ย่อแล้วบีบมะนาวเปรี้ยวเหมือนต้มยำแต่ไม่ใส่ถั่วร้อนแต่เช้าเลยคนนี้อันนี้เมนูทำเองไม่มีขายแล้วเจ๊งแม่ค้าใส่กุ้งตัวเท่าหัวแม่มือนู่นอร่อยโรยแรงโชคดีนะเป็นคนชอบทำอยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปในถ้วยนี่เนาะเป็นคนทานกลับเก่งไปสั่งอย่างนี้ที่ร้านนะโดนแม่ค้าตาเขียวใส่เคยไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตอนนั้นน่าจะตั้งท้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาถ้วยละ60เพิ่มตับเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มยอถ้วยนั้น140กินมาแล้วเพิ่มนู่นนี่นั่นเพิ่มจนเขามองหน้าเลยไปแล้วบอกแค่นี้แหละ